เดี๋ยวอีก6ชั่วโมงเจอกันครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Daddy Tip ครับผมจากคราวที่แล้วนะครับที่ผมทำอัปเกรดกระติกใบเล็กไปก็จะมีผู้ชมคอมเมนต์มา2อย่างนะครับถ้าเกิดว่าเป็นกระติกทรงกระบอกจะเป็นยังไงเราจะมาแกะดูข้างในกระติกทรงกระบอกจากนั้นเราจะทำการอัปเกรดกระติกกันเทียบดูว่าจากแบบอัปเกรดแล้วกับแบบดั้งเดิมมันจะเก็บความเย็นได้ดีขึ้นขนาดไหนนะครับไปดูกันเลยนะครับเรามาลองแกะอันสีแดงดูนะครับมีโฟมงานฝีมืออยู่ครับผมอย่างน้อยก็มีโฟมอย่างน้อยโฟมข้างรอบๆผมว่าโอเคครับน่าจะเก็บความเย็นได้อยู่เราจะมาทำการอัปเกรดกันนะครับก็จะเอาอลูมิเนียมฟอยล์มาหุ้มเหมือนเดิมเราจะเอาด้านเงาเนี่ยอยู่ข้างนอกแล้วก็ตรงก้นมันหน่อยนะครับข้างนอกเราหุ้มฟอยล์เรียบร้อยแล้วด้านในเราก็ห่อบับเบิ้ลกันนะครับอยากให้กำลังใจผมทำได้ง่ายๆนะครับแค่กดไลค์คลิปนี้กดแชร์คลิปนี้กด Subscribe ช่อง Daddy Tip แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับผมอันนี้เรามาส่วนฝานะครับแล้วก็จะติดเข้าไปเหมือนเดิมนะครับครั้งนี้ผมก็จะติดบับเบิ้ลเข้าไปโอเคเดี๋ยวเราจะมาประกอบกันแล้วนะครับเราเอาชั้นแรกก่อนแล้วก็ชั้นข้างในนะครับโอเคเราใส่เข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ก็ส่วนของฝาแล้วก็เหมือนเดิมเอาด้านฟอยล์ไว้ข้างนอกนะครับเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเรามาทดสอบกันนะครับเราก็จะมาเปรียบเทียบกันระหว่างกระติกสีน้ำเงินที่ยังไม่ได้อัปเกรดเลยเราจะเทน้ำแข็งลงไป1ถุงตอนนี้ทั้ง2กระติกของเราใส่น้ำแข็งลงไปกระติกละ1ถุงนะครับอุณหภูมิปัจจุบันตอนนี้อยู่ที่ 33.6 นะครับเดี๋ยวอีก6ชั่วโมงเจอกันครับโอเคครับเรามาดูว่าหลังจาก6ชั่วโมงผ่านไปแล้วเป็นยังไงนะครับอุณหภูมิภายนอกยังอยู่ที่ 33.9 น่าจะเป็นน้ำซะเยอะเลยครับหนุ่มนี่คือของดั้งเดิมนะครับก็ละลายไปขนาดนี้แล้วคราวนี้เรามาดูรุ่นปรับปรุงของเรากันนะครับก็ละลายบ้างแต่ไม่เยอะเท่าไหร่น่าจะละลายประมาณ 20%ถ้าเทียบกัน2อย่างเราก็จะเห็นชัดนะครับว่ารุ่นปรับปรุงของเรามันก็ทำได้ดีขึ้นสำหรับในคลิปถัดไปนะครับเราจะลองเทียบกันดูระหว่างรุ่นสีแดงที่เราทำวันนี้นะครับกับสีน้ำเงินที่ปรับปรุงโดย PU Foam แล้วในคลิปหน้านะครับอย่าลืมติดตามชมนะครับผมวันนี้ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับคลิปดีๆกับ Daddy Tip ครับสวัสดีครับ